มาที่อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหจะมาถึงจุดไคลแม็กซ์ตรงนี้ มีโทรศัพท์เข้าทุกครั้งนะที่ใต้ฐานองค์พระพรหมเราจะเห็นว่ามีธงนะธงสี่มุม และสำคัญคือไม้สามเหลี่ยมนี้เอาธงก่อนมาธงสี่มุม นี้ก็เป็นสูตรตักกศิลา เพื่ออะไรเพื่อเป็นขอบเขตราชวัตรสัตธงของ เป็น พระ หัว พรหม ใจครับหัวใจพระอินทร์หัวใจพระพรหมหัวใจพระอิศวร อ่า ล้อมรอบขอบเขตเอาไว้ จะมีฤาษีด้วยทั้ง4 ตน โอเค จะไม่เหมือนใครครับก็คือหัวใจองค์การใหญ่ทั้งนั้นเลยจะเป็นสูตรเขาอ้อนะครับ เอาละมาไม้สามเหลี่ยมไม้สามเหลี่ยมเดี๋ยวมีคนโทรเข้ามากันตลอด ไม้สามเหลี่ยมนี่คืออะไรที่อยู่หน้า อันนี้เขาเรียกว่า หน้า ไม้กลางยางนะครับ ไม้นี้เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ดึงพลังเข้ามาในไม้กลางยางนี้ครับก็คือผมยังไม่ได้เอาออกนะครับเป็นสูตรของเขาอ้อนะครับดอนสารา แปลคำพูดว่ากลางยางคืออะไรต้องเป็นไม้ยางหรือไม้อะไร โอ้ขอเก็บไว้ก่อนนะ คำว่ากลางยางคืออะไร เรายังไม่รู้ โอ้ย ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยว่าตอนต่อไป อืม ติดตามกันเอานะครับ มันต้องมีความหมายคำ ใช่ พูดนี้ ละสิมันต้องมีความหมาย นะ ใช่แล้วเดี๋ยวถามอะไรอีกข้าเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยว ถาม จะ แล้ว แตกด้วย โอเคงั้นเรา เออ ใครจะมาขอพระพรหมจะขอยังไงครับเลยบางคนมีพระพรหมหรือไปบูชาพระพรหมที่ต่างๆเขาจะขออธิษฐานยังไงอยู่ดี ต้องบนด้วยอะไร บนด้วยถ้าให้ดีก็ต้องบนด้วยช้างด้วยม้า อืมธาตุบริวารเหล่า ใช่ นี้ ข้าทาสบริวาร จ้ะ บนแล้วก็ต้องแก้บนด้วยนะ จ้า ก่อนที่เราจะไปบนเขาขอเขาว่าให้เขาก่อนเถอะครับ แล้วมีอะไรถามอีกไหม มีอะไรถามไหมคุณพิษ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีครับ ขอบคุณครั ครับ บผมสวัสดีครับสวัสดีปิดสักที